สวัสดีครับพบกับรายการ AJK Variety รายการดีๆและสาระดีๆทางช่อง AJK Channel ครับตอนนี้เราอยู่ที่สนามบินคุสโกแล้วนะครับก็เตรียมตัวที่จะไปยังลิมากันในวันนี้นะฮะก็ตอนนี้ออกมาตั้งแต่ตีห้าจริงอยู่ว่าไฟล์ของผมน่าจะออกสัก7:30นะครับแต่ว่าผมเป็นคนไม่ชอบมาสนามบินแบบกระชั้นเกินไปนะครับมาตอนนี้ดีที่สุดอย่างน้อยเราก็ได้ชัวร์ว่ามาถึงแน่นอนนะครับมาถึงจุดหมายสุดท้ายในการผจญภัยครั้งนี้ก็คือกรุงลิมาแห่งประเทศเปรูกันแล้วนะครับหลังจากที่ผมเดินทางมาเหนื่อยๆตลอดเวลาร่วมเดือนกว่าๆนี้นะครับลิมาอยากจะเป็นที่สุดท้ายที่ผมอยากจะพักผ่อนแบบชิลๆไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับเพราะฉะนั้นแผนการของผมที่ลิมาก็จะมีดังนี้เมื่อลงจากเครื่องแล้วผมก็จะเอากระเป๋าไปเก็บไว้ที่บ้านของโฮสต์ Couchsurfing ที่เราได้นัดแนะกันเอาไว้ก่อนแล้วก่อนที่ในช่วงเที่ยงของวันที่30กรกฎาคมนี้ผมจะเดินทางไปยังย่าน Plaza de Armas ของกรุงลิมาไปชมจัตุรัสใจกลางเมืองแล้วก็จุดกำเนิดของกรุงลิมานะครับในยุคอาณานิคมของสเปนหลังจากนั้นก็อาจจะหาอะไรทานนิดหน่อยแล้วก็กลับไปที่บ้านของโฮสต์นะครับสำหรับวันต่อมานะครับวันที่31กรกฎาคมก็ยังคงชิลๆเช่นเดิมโดยการที่จะไปเดินเล่นยังย่านมิราฟลอเรสซึ่งเป็นย่านที่นับได้ว่าเป็นย่านไฮโซนะครับแห่งกรุงลิมาถ้าหากว่ามีคนเทียบกับกรุงเทพบ้านเราก็คงจะอารมณ์ประมาณสุขุมวิททองหล่ออะไรประมาณนั้นนั่นแหละนะครับแล้วก็ทานอะไรชิลๆกันไปตามระเบียบแล้วก็กลับไปพักผ่อนชิลๆสำหรับในวันที่1สิงหาคมนะครับก็จะเป็นวันสุดท้ายที่ผมอยู่ที่ลิมาและทวีปอเมริกาใต้ก่อนที่ผมจะเดินทางกลับไปยังอเมริกาในการปิดท้ายก็จะไปหาอะไรทานนะครับซึ่งของดีสำหรับเมืองริมทะเลเช่นนี้คงหนีไม่พ้นเซบิเช่หรือยำแห่งปลาทะเลนะครับก็คงอารมณ์เหมือนยำทะเลบ้านเรานั่นเองหลังจากนั้นเราก็จะไปยังสนามบินเพื่อเดินทางกลับไปยังสหรัฐอเมริกาต่อไปนะครับเอาละครับความชิลในเมืองลิมาแห่งนี้จะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเชิญทุกท่านติดตามชมต่อไปพร้อมกันได้เลยนะครับเหนื่อยกันสักนิดนะครับวันนี้เรามากินข้าวเที่ยงกันที่ร้านอาหารจีนร้านหนึ่งนะครับวันนี้ชื่อร้านไม่แน่แต่ว่าออกเสียงว่ายังไงนะครับแต่ว่าเห็นคนกินเยอะอย่างเงี้ยผมอยากจะลองเทียบกับครั้งแรกอย่างที่โปโน่ดูซิว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะครับก็ดูซิว่าจะใช้ได้ไหมข้าวผัดนะครับท่านผู้ชมขนาดใหญ่มันจะฆ่าใครได้เลยท่านผู้ชมห้องผมเข้าไปห้องผมแตกตายให้แม่ห้องผมแตกตายให้แม่ห้องผมแตกตายให้แม่
ที่รับชมไปเมื่อสักครู่นะครับก็จะเป็นกรุงลิมานะครับในบริเวณ Plaza de Armas ซึ่งเป็นศูนย์กลางของเมืองนั่นเองที่ท่านเห็นไปเมื่อสักครู่ก็จะเห็นสถาปัตยกรรมสวยๆงามๆสไตล์อาร์นิคมค่อนข้างเยอะแยะมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นทำเนียบประธานาธิบดีมหาวิหารแห่งกรุงลิมานะครับสาเหตุที่เมืองหลวงอยู่ตรงนี้นะครับก็เพราะว่าลิมาเนี่ยอยู่ติดทะเลสามารถค้าขายกับประเทศแม่อย่างสเปนได้ง่ายในขณะที่คุสโกที่ความสูงแบบนั้นแล้วก็ระยะห่างจากทะเลขนาดนั้นก็จึงไม่เหมาะสมด้วยปะการังทั้งปวงนะครับตกเย็นผมก็กลับไปยังบ้านของโฮสต์ Couchsurfing ที่เราได้จองกันมาเมื่อก่อนหน้านี้แล้วก็แวะซูเปอร์มาร์เก็ตแถวนั้นเพื่อซื้ออะไรต่อมีอะไรมาเพื่อทำอาหารตอบแทนเขาที่อุตส่าห์ให้ที่พักเรา 2-3 คืนนะครับเอาละครับวันพรุ่งนี้นาลิมาของผมจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเรามาติดตามชมกันต่อไปพร้อมๆกันเลยนะครับก็ใกล้จะมาถึงวันสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับทริปอเมริกาใต้ของผมนะครับตอนนี้เราอยู่กันที่ย่านที่ชื่อว่ามิราฟลอเรสของลิมาซึ่งเป็นย่านที่มีคนรวยๆอยู่กันเยอะนะครับเป็นย่านที่แบบร้านอาหารหรูๆสถานที่สวยๆมีเยอะแยะมากมายแล้วก็อยู่ติดกับมหาสมุทรแปซิฟิกด้วยนะท่านผู้ชมเป็นย่านที่เหมาะกับการมาเดินเล่นชิลๆนะครับโดยถ้าเกิดว่ามากับคู่รักด้วยนะครับมันจะมีจุดๆหนึ่งที่เรียกว่าปาร์เกเดลอัลมอร์หรือสวนสาธารณะแห่งความรักนั่นเองนะครับแหมแต่ผมยังไม่มีกับเขาสักคนหนึ่งเลยอ่ะยังไม่มีกับเขาสักคนหนึ่งเลยอ่ะยังไม่มีกับเขาสักคนหนึ่งเลยอ่ะทำไงดีอ่ะคุณผู้ชมครับลิมาเป็นเมืองที่อยู่ติดทะเลแล้วก็มีอาหารทะเลเยอะนะครับและนอกจากนี้ยังมีชาวญี่ปุ่นเยอะด้วยนะครับซึ่งเป็นขนาดประธานาธิบดีคนก่อนของเปรูยังเป็นคนญี่ปุ่นเลยนะครับเพราะฉะนั้นคงจะเป็นเรื่องที่พลาดไม่ได้ที่ต้องมากินอาหารญี่ปุ่นนะครับร้านนี้ก็อยู่ใกล้ๆกับอยู่ในย่านมิราฟลอเรสนะครับดูเป็นร้านที่คนชอบมากินดีนะครับคิดว่าทุกอย่างน่าจะโอเคเดี๋ยวเรามากินดูนะครับดูสิว่ายังไงราคาแพงใช้ได้เลยเนี่ยนะครับคุณผู้ชมคูนากิอร่อยนะครับรสชาติเป็นยังไงอร่อยมากเลยนะคุณผู้ชมจริงๆกินครับแล้วจริงนุ่มมากเลยครับบอกแล้วครับว่าเรามาลิมาเพื่อมาชิลนะครับดูอาหารสิครับโอ้ผมมาลองมันหมดเลยทั้งบอกว่าอาหารเปรูที่เคยกินแล้วก็อาหารญี่ปุ่นในเมืองที่มีผู้อพยพชาวญี่ปุ่นที่มีจำนวนพอสมควรแบบนี้นะครับหลังจากที่เราเสร็จสิ้นภารกิจในการเดินมิราฟลอเรสกันให้หนำใจกันแล้วนะครับเราก็กลับไปยังบ้านโฮสต์อีกครั้งแต่ก็เจอน้องแมวน่ารักนะครับก็เลยขอมากอดสักหน่อยมาชมกันนะครับว่าวันพรุ่งนี้ซึ่งเป็นวันสุดท้ายของเราในทริปนี้จะเป็นอย่างไรนั้นติดตามชมกันต่อเลยนะครับโอเคครับท่านผู้ชมวันนี้เป็นวันสุดท้ายในเปรูและอเมริกาใต้ของผมแล้วนะครับและเป้าหมายสุดท้ายที่ผมจะมาในวันนี้สถานที่สุดท้ายก็คือ Museo de la Nación หรือว่าพิพิธภัณฑ์แห่งชาติของเปรูนั่นเองนะครับซึ่งก็ที่นี่มีอะไรที่นี่ก็จะเก็บพวกสมบัติล้ำค่าทางอารยธรรมตั้งแต่สมัยโบราณตั้งแต่มีมนุษย์มาเริ่มตั้งถิ่นฐานในนี้นะครับแล้วก็มีของที่น่าสนใจหลายอย่างนอกจากนี้เหมือนกันเห็นเขาบอกว่ามีเรื่องที่เกี่ยวกับสงครามกลางเมืองเมื่อ 20 ปีที่แล้วด้วยนะครับก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับการมาก็จะมายากนิดนึงเพราะว่าที่นี่มันไม่ได้อยู่ในใจกลางเมืองเหมือนที่อื่นๆนะครับต้องตั้งใจจะมาจริงๆนะครับถึงจะมาได้เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่านะครับเราต้องทำเวลาละวันนี้วันสุดท้ายละเดี๋ยวเย็นนี้ต้องไปขึ้นเครื่องนะครับที่นี่นะครับก็คือ Museo de la Nación หรือว่าพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติของเปรูนั่นเองนะครับนอกเหนือจากสิ่งสมบัติล้ำค่าทางประวัติศาสตร์ของเปรูแล้วนะครับในวันนี้ยังมีการจัดแสดงที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มที่ชื่อว่า Shining Path ซึ่งเป็นกลุ่มซ้ายจัดที่ทำสงครามกลางเมืองกับรัฐบาลเปรูแล้วก็มีการทำสัญญาหยุดยิงสงบศึกกันไปเมื่อไม่ค่อยนานสักเท่าไหร่นี่เองนะครับซึ่งก็นับว่าเป็นเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ที่ถ้าหากว่าเราได้ศึกษาแล้วก็ทราบเอาไว้เนี่ยก็อาจจะเป็นการเปิดโลกทัศน์ของเราได้ไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับมื้อสุดท้ายของเราในร้านอาหารในอเมริกาใต้นะครับผมมาที่ร้านชื่อ Pescados Capitales นะครับซึ่งอยู่แถวมิราฟลอเรสนะครับเป็นบางนิดนึงนะครับก็ทำไมผมถึงมาที่นี่
นี่คือคำตอบครับเซฟิเช่และเมนูนี้ก็เป็นเมนูที่หนังสือน้ำเชื่อแนะนำมานะครับ49โซค่อนข้างจะแพงเลยแต่มีปลา3ชนิดเลยนะครับมีโซมีแซลมอนมีทูน่าเซฟิเช่จริงๆก็คือเป็นคล้ายๆกับยำบ้านเราอะนะครับยำทะเลแต่ว่าเราก็สามารถเลือกได้หลายอย่างนะครับแต่วันนี้ผมอยากจะกินปลาเพราะว่าผมกินอาหารทะเลอื่นไม่ได้เลยยกเว้นปลาก็คือต้องกินแต่ปลานะครับแต่ก็มีอื่นด้วยมีกุ้งหอยปูปลาหมึกเยอะได้หมดเลยครับท่านผู้ชมแต่ดูร้านก็น่าจะบอกได้แล้วครับว่าไม่เป็นร้านไฮโซครับก็ขอสักหน่อยละกันวันสุดท้ายนะครับส่วนในช้อนนี้นะครับท่านผู้ชมก็คือเขาบอกว่ามีปลามีผักแล้วก็มีชีสนะครับก็รสชาติเป็นไงไม่รู้แต่ปลานี่สดมากเลยนะครับเดี๋ยวลองดูเยี่ยมครับมีความเปรี้ยวแล้วก็รสของปลาเลยครับเยี่ยมเนี่ยนะครับไฮไลท์ของวันนี้นะครับท่านผู้ชมเซบิเช่ที่มาจากปลา3ชนิดนะครับก็เขาบอกว่ามีปลาซีแบสซึ่งก็เป็นปลาที่ดีเหมือนกันนะครับแล้วก็มีทูน่าแล้วก็แซลมอนนะครับดูเนื้อปลาสิครับปลาเป็นปลาจริงๆครับท่านผู้ชมมาพร้อมกับอะโวคาโดซึ่งอยู่ข้างบนแล้วก็น้ำซอสที่ผมบอกเขาว่าเผ็ดๆหน่อยนะครับถ้ายังเผ็ดไม่สะใจก็มีซาลซ่ามีมะนาวบีบใส่ด้วยนะท่านผู้ชมก็ไหนลองชิมสักหน่อยดีกว่าว่าเซนเช่เป็นยังไงสับปลาชิ้นหนึ่งเลยอันนี้ไม่ใช่ปลาเลยไม่เป็นแซลมอนแล้วความสดของปลานี่มันอยู่ในปากความเปรี้ยวของน้ำยำแต่ยังไม่เผ็ดเท่าไหร่ผมว่ายังเผ็ดไม่สะใจผมต้องใส่ซาลซ่าเพิ่มกว่าท่านผู้ชมแต่ว่าโดยรวมแล้วรสชาติถูกปากคนไทยแน่ครับท่านผู้ชมมาจากข้าวโพดเข้ากันดีครับสมแล้วได้เป็นเมนูแนะนำเยี่ยมมากเลยครับทุกคนเยี่ยมคุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่าจะมีอะไรอย่างนี้ขายในเปรูด้วยนะครับมันคือปลาท่องโกครับท่านผู้ชมรสชาติก็ใช่การทอดก็ใช่เลยครับท่านผู้ชมปลาท่องโกชัดๆเลยครับขายตรงนี้นี่เองนะครับตรง4แยกตรงนี้นะครับก็ไม่อยากจะเชื่อเลยว่ามันใช่เอาให้ท่านผู้ชมดูสักชิ้นหนึ่งก็ได้นะครับว่ามันใช่จริงๆปลาท่องโกรสชาติก็ใช่ถ้ามีนมข้นสักหน่อยนะเยี่ยมในที่สุดมันก็จริงแล้วครับแล้วก็ผมก็ต้องจากวีดที่แสนสนุกที่แสนเจริญเพราะสุดยอดนี้ไปแล้วนะครับก็40 วันที่ผ่านมานับตั้งแต่ออกจากบ้านมันช่างแสนสุดยอดจริงๆได้เจอทั้งเพื่อนใหม่ได้เจอทั้งที่เที่ยวสวยๆแล้วความช่วยเหลือมิตรภาพน้ำใจและไมตรีจากแดนไกลนะครับคลิปนี้มันจะทำให้ผมแข็งแกร่งขึ้นแน่นอนครับเป็นอะไรที่จะไม่มีวันลืมไปชั่วชีวิตเลยล่ะครับท่านผู้ชม
านีโซลาน่าบีชซึ่งเป็นที่แรกที่ผมจากมานะครับและตอนนี้การเดินทางของผมก็ถือว่าเสร็จสิ้นโดยสมบูรณ์แล้วนะครับในเวลาเที่ยงคืน 15 ของวันที่ 3 สิงหาคมจบลงโดยสมบูรณ์แล้วครับท่านผู้ชมในที่สุดมันก็จบลงสักทีสุดยอดมากถ้าผมมีการเดินทางครั้งต่อไปผมก็จะทำอย่างนี้อีกท่านผู้ชมผมก็จะมาอัดวิดีโอเล่าเรื่องราวให้ท่านผู้ชมฟังอีกรอบหนึ่งนะครับก็ยังไงเดี๋ยวคอยติดตามผลงานของผมต่อไปได้นะครับท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ผมง่วงนอนแล้วเดี๋ยวจะมีเพื่อนมารับผมกลับบ้านเดี๋ยวผมขอลาและสวัสดีท่านณตรงนี้เลยนะครับสวัสดีครับ